สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับขวดพลาสติก1 ลิตรนะครับหลังจากดื่มกันแล้วก็นำขวดมาใช้งานกันครับผมก็จะทำเป็นลักษณะของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกครับผม